ไม่เคยรู้จักแต่คิดถึงไม่เคยพูดจาไม่เคยสบตาด้วยซ้ำไปไม่รู้ทำไมหัวใจมันคิดถึงไม่ได้เจอกันในตอนเช้าตอนเย็นถึงเฝ้าดูก็ไม่เห็นเลยสักทีไม่รู้ไปอยู่ตรงไหนเธอคนนี้แต่ยังมีที่ตรงนั้นทำให้เราได้พบเจอกันตลอดเลยรอจนถึงเวลาเที่ยงวันฉันจะไปที่โรงอาหารเหมือนเคยที่ตรงนี้ฉันจะได้เจอหน้าเธอแน่นอนเสมอเดี๋ยวเธอต้องมาแล้วฉันก็ได้เจอหน้าเธอมานั่งคอยฉันเมื่อได้มองเธอก็สุขใจคงไม่มีที่ใดจะดีต่อใจเหมือนเราปาดิยาปาปาปาดิยาปาดิยาปาปาปาดิยาปาดิยาปาปาปาดิยาปาปาปาดิยาปาดิยากลายเป็นเบื่อในวันเสาร์อาทิตย์ก็เหงาฉันอยากให้ถึงวันจันทร์เพราะเธอได้เจอหน้าเธอคนนั้น